here for St Paul's Cathedral. The doors will open automatically. เดี๋ยวจะพยายามดูว่าจิ้งหลัง ข้อดีนะไปแต่เจอไม่กูไปดิบดีสัน กูต้อง